สดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ออกไปนิคมคำสร้อยออกขี่รถเล่นๆน่ะดูดิฟ้าครึ้มก่อนออกจากบ้านผมมันก็ฝนตกนะตอนออกมันไม่ตกหรอกขี่ไม่ได้สักโลนึงตกเลยแต่มาอันนี้ดีหน่อยมันแดดไปสวนสิบที่เดิมไม่รู้จะไปไหนฝนตกก็จะไปครับดูดิฟ้าครึ้มทั้งแดดทั้งครึ้มไม่รู้ว่านิคมจะตกไหมไปอย่างเดียวตกแล้วปล่อยร้านปิดเนี่ยโอ้โหเสียดายแย่เลยอุตส่าห์ตากฝนมาว้าวมือข้างหน้าโต๊ะแบบคัก นี่ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นโอ้ใจรักยีรีฝนตกก็ขี่ปิดแท็กชั่นด้วยครับไม่ได้เปิดปิดขี่ดิบๆเลยก่อนออกบ้านมันก็ตกแบบนี้แหละตกแรงๆเลยขี่ได้ครึ่งทางก็เลยแม่งได้ออกมาแล้วจะเลี้ยวกลับทำไมโอ้ยอย่าขี่ครับนี่มาโดดจอดรถจะตกรถตกถอยหลังโอ้ดินจมเดี๋ยวค่อยหาหินหลองอย่างครึ้มดูดิสวนสิงห์บรรยากาศดีจัดกินเสร็จเรียบร้อยฝนตกด้วยตกโคตรแรงเพิ่งหยุดเนี่ยแต่เรายังเปียกอยู่เลยจะ6 โมงแล้วโอ้โหเต็มกราฟเละด้วยอันนี้เปียกแน่นอนหลังเปียกมันหยุดแล้วแหละแต่หลังเปียกแน่นอน
ว้าวหาทางขึ้นกว่าจะได้เรียกโอ้โหงามถือชิ่วหมวกมองไม่ค่อยเห็นเช็ดแป๊บเช็ดแป๊บอยู่บนแหตกไม่แรงถนนแห้งอยู่นี่โอ้อยู่นี่พอตกเลย
รอยาวไปเขียวแล้วหรือมันกระสิบรถเดี๋ยวไปเติมปตท.เดี๋ยวจะแวะไปหาเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนเปิดร้านพลังใบใหม่เขาก็เปิดแวะไปเด่นก่อนพี่มันโวเปิดร้านแล้วว่าสิเปิดร้านแม่งก็เปิดอยู่แถวเนี่ยแถวร้านอาหารเยอะๆก็ดีนะใกล้ร้านอาหารด้วยสวยจุ๊บเลยนี่แหละข้างศรีสวัสดิ์โอเคครับไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจุ๊บ